วางบันไดลื่นน้ำทะเลขึ้นสูงมากเลยพี่น้องอยู่บางแสนเนี่ยไม่มีชายหาดแล้วตอนนี้4:30เกือบ5:00นะน้ำทะเลขึ้นสูงครับนะสูงมากไม่มีชายหาดให้เล่นแล้ว